ถ่ายไหมครับมาพอดีว่ามันหลุดเมื่อกี้มันหลุดนะครับถ่ายไหมนะครับผมชิมกับคุณต้ามาครับอร่อยมากไหลจริงอ่ะอยากกินไหมไอครับมันหกครับคุณทำดีๆหน่อยคคุรับณต้าเรียนครับอ๋อคุณไอเรียนเลยครับ วันนี้ที่เพิ่งถ่ายก็เพราะว่าแบบเพิ่งนึกได้ว่าจะถ่ายนะครับที่จริงแล้วก็จะถ่ายอยู่แต่หาแท็บเล็ตไม่เจอใช่หาแท็บเล็ตไม่เจอหาเจอนานแล้วครับหาเจอนานเหรอแล้วก็ไม่บอกกันให้เราไปหาตั้งนานอยู่กับตัวเองก็ไม่บอกนะครับกระทะตกแล้วครับเสร็จแล้วครับอ้าวคุณต้าตั้งจานมาแล้วผมชิมได้ไหมเนี่ยได้ครับเดี๋ยวเอาช้อนก่อนมันน่าเข้าข้นมากเลยโยครับแล้วน่ากินฟุดๆได้ครับคุณไอลองเอาความคิดเห็นว่ามันอร่อยครับอร่อยครับผมชิมหน่อยดิ เดี๋ยวสิตับนิ่มหน่อยเค็มได้ที่พวกเราบ้านนี้ชอบกินของเค็มนี่ของคุณต้านะครับแล้วของผมอ่ะนี่ครับเนี่ยทำไมมันหน้าจอแซ่ๆนี่ครับช่างเลยครับตอมแซ่ยังละต้าครับน่ากินสุดเมนูเรา ๆนี่ก็อะไรครับเนี่ยใครทำเนี่ยนี่ตอนอะไรลาบเป็ดครับลาบเป็ดบอผักดเป็ดครับแม่ผมทำครับผัดเป็ดสึกเป็ดผัดเผ็ดจังหวะนี้ครับคุณไอครับคุณไอเข้าไปแล้วครับอ้าวไม่ใช่ข้าวผัดจัดหนักถ้าไม่หนักเราจะผัดกันนะครับแต่รูปของมันแท้ๆนะครับคือไข่เจียวตามโมโนถ้าไม่โจ๊ะเราก็ไข่ครับไปกันเลยเราไปชิมกันวันนี้ก็จะมาข้าวผัดเขาห้ามให้ผัดแต่ถ้าหน้าพอยังดูครับต่อครับคุณไอมันแบ่งใครมาเปิดวันพีไว้นะครับเขาเราดูการ์ตูนกันนะครับนี่ครับคุณตาถ่ายผมกินก่อนนะครับคุณไอเขาจะกินดูการ์ตูนกันดีกว่าครับคุณไอเปิดการ์ตูนให้หน่อยแฟนเด็กเขาอยากดูกันนะครับอร่อยมากครับคุณไอครับผมบอกให้เปิดครับไม่ดูวันนี้ครับดูแล้วครับโดเรมอนไม่ดู